ตอนนี้เรากำลังทำก็คือว่าเรามุ่งอยู่ 3-4 เรื่องที่เป็นนโยบายหลักของมหาลัยนะครับใน 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีนโยบายที่เรียกว่า3 เสาหลักของมหาลัยที่ยึดเป็นหลักก็คือเรื่องของ Green University Green and White นะนโยบายสีขาวสีเขียวถ้าสีเขียวก็สิ่งแวดล้อมสีขาวก็คือเรื่องจิตอาสาเรื่องของ Academic Excellence ความเป็นเลิศทางวิชาการที่มองว่ามหัดใหญ่ต้องพัฒนาเรื่องคุณวุฒิอาจารย์ระดับปริญญาเอกตำแหน่งทางวิชาการเราเชื่อว่ามหาลัยที่ดีก็อยู่ที่อาจารย์ที่ดีที่มีความรู้ที่สามารถถ่ายทอดนักศึกษาได้ครับแล้วก็เรื่องเรื่องของอาเซียนคอมมูนิตี้การก้าวสู่สากลซึ่งเป็นนโยบายวิสัยทัศน์ของมหาลัยมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ก้าวล้ำสู่สากลสร้างคนมืออาชีพนะครับอันนี้เป็นวิสัยทัศน์หลักเรื่องของอาเซียนก็โชคดีเรามีความร่วมมือกับมหาลัยในมาเลเซียที่มีความแนบแน่นกัน3 มหาลัยก็คือที่ใกล้กับบ้านเราก็ UUM University of Utara Malaysia นะครับแล้วก็ที่ปารีสก็ UNIMAP ก็เด่นด้านวิศวะและที่ล่าสุดที่เราไปเซนเนโมอยู่ด้วยก็คือที่ U of Science Malaysia ที่ปีนังก็เป็นมหาลัยเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของมาเลเซียนะครับเราก็ได้ร่วมกิจกรรมกันเยอะขึ้นและในอนาคตด้วยเรื่องของกิจกรรมส่งนักศึกษาไปเรียนส่งบุคลากรที่ได้ทุนปริญญาโทปริญญาเอกไปเรียนครับก็จะมีแอคทิวิตี้มากขึ้นเรื่องแลกเปลี่ยนนักศึกษาแลกเปลี่ยนคณาจารย์นะครับแล้วก็ทางโชคดีก็คือทางมาเลเซียเนี่ยไม่ว่าผู้บริหารคณาจารย์เขาแฮปปี้ที่จะมาร่วมกิจกรรมกับมหัดใหญ่เพราะสิ่งแรกเลยเราเป็นเอกชนเราคล่องตัวเวลาร่วมกิจกรรมด้วยเนี่ยเขาก็แฮปปี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหาดใหญ่เป็นเมืองท่องเที่ยวเวลาเขามาได้มาเที่ยวมาทานอาหารมาเรื่องของวัฒนธรรมเขาชอบมากนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องหลักส่วนเรื่องอื่นก็ยังคงเน้นเปิดหลักสูตรระยะสั้นมากขึ้นนะครับเช่นมินิ MBA เป็นต้นหลักสูตรในระดับปริญญาโทก็เล็งไว้นะครับหลักสูตรปริญญาเอกตอนนี้เราเปิดปริญญาเอกเราเปิดหลักสูตรบริหารการศึกษาคาดว่าปีหน้าจะได้เปิดหลักสูตรบริหารธุรกิจระดับปริญญาเอกอันนี้ก็เป็นคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีของมหาวิทยาลัยที่ได้พัฒนาในระดับที่สูงขึ้นในสาขาที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นก็ในปี 2 ปีนี้ก็จะเน้นเรื่องของอาคารใหม่ที่จะเสร็จด้วยงบลงทุนประมาณ120 ล้านบาทนะครับคณะบริหารธุรกิจเนี่ยมาเซิร์ฟเพราะว่าเรามองว่าคณะบริหารธุรกิจเนี่ยเป็นคณะใหญ่ของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะครับคณาจารย์หรือนักศึกษาก็มีจำนวนเยอะฉะนั้นเราผู้บริหารก็คิดว่าเราควรจะสร้างแบรนด์ของคณะบริหารธุรกิจที่เรียกว่าหาดใหญ่ School of Business เนี่ยให้มันแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อาคารนี้ก็จะมี facility ที่จะช่วยให้อาจารย์นักศึกษาทำกิจกรรมเทคนิคในการเรียนการสอนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้จะช่วยได้เยอะนะครับเรื่องอีกการหนึ่งที่เราจะทำก็คือสนามฟุตบอลนะครับอันนี้จะเป็นสนามฟุตบอลขนาดมาตรฐานนะปลูกหญ้าพัสพารัมเป็นหญ้าเป็นสนามฟุตบอลระดับอินเตอร์เลยเพราะว่าเซิร์ฟให้นักศึกษาได้ทำกิจกรรมแล้วเราก็มีทีมบอลที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของภาคใต้นะครับได้ไปแข่งกีฬาในส่วนกลางกับทุกปีนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องพัฒนาเรื่องของสเตเดียมของสนามฟุตบอลด้วยก็ตั้งงบไว้ประมาณ10 ล้านบาทส่วน
ผังของมหาลัยมาสเตอร์แพลนเนี่ยก็ตอนนี้เตรียมที่จะสรุปว่าใน5 ปีข้างหน้า10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีนโยบายในการพัฒนาแต่ละเฟสเรื่องของแลนด์สเคปมหาลัยอย่างไรบ้างแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าตามนโยบายผู้รับอนุญาตมหาลัยคือท่านอาจารย์ปณีเนี่ยเน้นเรื่องความเป็นสีเขียวเป็น Green University อันนี้เป็นหัวใจของผังของมหาลัยเรื่อง Green เรื่องของ Energy พลังงานนะครับก็จะลดเรื่องการใช้พลังงานธรรมชาติมากขึ้นทีนี้เรื่องของฟุตบอลนะคือเห็นอาจารย์ก็เคยช่วยหัดใหญ่ FC อยู่ช่วงนั้นทีนี้มีแนวคิดที่จะสร้างทีมของมอหัดใหญ่อีกด้วยไหมสร้างนะครับเป็น AIS League หรือว่าอะไรอย่างนั้นก็คิดว่าก็น่าจะทำทีมมหาลัยให้เข้มแข็งขึ้นมากกว่าแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะส่งเสริมอาจจะไม่เป็นลีกแต่เป็นเรื่องของทีมของระดับม.ปลายให้มาแข่งเป็นลีกของม.ปลายมากกว่าอันนี้เนี่ยคิดว่าอย่างสนามเสร็จสมบูรณ์เนี่ยคิดว่าเรามีความพร้อมเรื่องสนามฟุตบอลเนี่ยคิดว่าทำได้น่าจะทำมาในระดับเยาวชนเป็นเหมือนกับเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันให้มีแมตช์การแข่งขันเพราะแมตช์ระดับเยาวชนมันน้อยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าเรามีทุนการศึกษาค่อนข้างเยอะในแต่ละปีนะครับเป็นร้อยทุนเรียนดีกิจกรรมเด่นทุนนักกีฬาเราก็เยอะนักกีฬาที่เราเด่นตอนนี้ก็มีประเภทถ้าประเภททีมก็มีฟุตบอลวอลเลย์บอลหญิงบาสเกตบอลชายประเภททีมประเภทนี้จะผ่านไปสู่รอบเขาเรียกรอบมหกรรมในศูนย์กลางทุกปีส่วนประเภทอื่นที่ประสบความสำเร็จมากก็เราเป็นประเภทกีฬานะครับที่เป็นโค้ชของเราเองที่สามารถปั้นให้ลูกศิษย์เราเนี่ยติดทีมชาติได้3 คนแล้วอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องน่าภาคภูมิใจมากที่เราสามารถทำทีมกีฬาให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับเรื่องของคณะหรือสาขานี่ยังมีการเปิดเพิ่มอีกการเปิดเพิ่มคณะสาขานี้จังว่าน่าจะไม่เน้นเรื่องเปิดสาขาใหม่มากเท่ากับการเราจะมาเน้นด้านศึกษาศาสตร์มากขึ้นนะครับเพราะความต้องการครูในสาขาวิชาชีพต่างๆนี่ต้องการเช่นครูภาษาไทยครูภาษาอังกฤษอันนี้อยู่ในแผนปีหน้าก็จะเปิดส่วนที่จะเปิดเพิ่มก็คือหลักสูตรระยะสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริการวิชาการจัดอบรม2 วัน3 วันหรือเป็นหลักสูตร3 เดือน6 เดือนนี่ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่อยู่ในแผนของมหาลัยด้วยม.หัดใหญ่เนี่ยพัฒนามาเป็นระยะเวลาเข้าปีที่16เนี่ยม.หัดใหญ่คิดว่ามีเริ่มที่จะมีแบรนด์ที่เข้มแข็งนะครับมากกว่าเมื่อก่อนเยอะมีคนพูดถึงม.หัดใหญ่เยอะในเรื่องของโตแบบก้าวกระโดดนะครับอันนี้มีเสียงชื่นชมจากประชาชนจากสังคมค่อนข้างเยอะแต่สิ่งที่เราจะต้องเน้นก็คือเรื่องของคุณภาพมากยิ่งขึ้นเรื่องของกิจกรรมนักศึกษามากยิ่งขึ้นเรื่องของอาจารย์ที่มีความรู้และประสบการณ์มากยิ่งขึ้นนะครับม.หัดใหญ่อาจารย์ว่าในคณะต่างๆเนี่ยจะเน้นคุณภาพวิชาการอีกอันหนึ่งที่จะตอบโจทย์ของหลักสูตรก็คือเรื่องของศาสตร์กิจศึกษาแล้ววันนี้เนี่ยม.หัดใหญ่ได้ใช้แนวคิดศาสตร์กิจศึกษามาใช้ในทุกคณะหลักสูตรนะครับนั่นหมายความว่านักศึกษาเมื่อเรียนเนี่ยอยู่ปี3ปี4นักศึกษาต้องไปฝึกงานภาษาอังกฤษการฝึกภาษาอังกฤษไม่เหมือนฝึกงานทั่วไปนะครับคอนเซ็ปต์เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปก็คือว่านักศึกษาจบบัญชีก็ต้องไปนั่งทำบัญชีไปลงบัญชีรายวันไปปิดงบอะไรต่างๆเรียนคอมพิวเตอร์ก็ต้องไปเขียนซอฟต์แวร์ไปทำแอปพลิเคชันหรืออะไรต่างๆนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างประสบความสำเร็จเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วก็ได้รับรางวัลระดับประเทศนะครับว่าม.หัดใหญ่เป็นสถานศึกษาดาวรุ่งที่นำเอาสายศึกษา
มาใช้ในมหาลัยนะครับได้รับรางวัลระดับประเทศส่วนเรื่องที่เราเน้นก็คือเรื่องของ ICT เรื่องของเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์อะไรต่างในการบริหารจัดการมหาลัยนะครับเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเราก็ได้รับรางวัล ICT Excellence Award ระดับประเทศ2 ปีซ้อนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกรางวัลของมหาวิทยาลัยเพราะว่าบริษัทที่ได้รับเนี่ยส่วนใหญ่เป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเป็นเชลเป็น CP แต่เป็นมหาวิทยาลัยนับว่าน่าจะเป็นมหาลัยแรกที่ได้รับรางวัล ICT Excellence Award อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากและล่าสุดเราก็ได้รับรางวัลเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับรางวัลองค์กรโปร่งใสจากปปช.นะครับเป็นรางวัลที่ผู้บริหารมหาลัยก็มีความภูมิใจมากเพราะว่าปปช.ก็ให้รางวัลสำหรับองค์กรที่มีหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการอันนี้ก็น่าชื่นชมนะครับพยายามเน้นเรื่องกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ที่พูดไปแล้วนะครับก็คือว่าตอนนี้แนวทางการบริหารจัดการมหาลัยเนี่ยมหาลัยใช้แนวคิดการบริหารจัดการแบบองค์รวมโตแบบก้าวกระโดดเป็นแนวคิดที่สถาบันเพิ่มผลผลิตเอามาใช้ที่เรียกว่ารางวัล Thailand Quality Award หรือ TQA นะครับและตอนนี้เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาเนี่ยนำเอาแนวคิดนี้มาประยุกต์ใช้เรียกว่า Expect นะครับซึ่งมาใช้ด้านการศึกษาโดยเฉพาะและที่สำคัญก็คือปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัยเป็นมหาลัย1 ใน 7ทั่วประเทศที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการการบริหารจัดการอย่างก้าวกระโดดนะครับมอเอกชนก็มีมหาวิทยาลัยกับหอการค้าไทย2 แห่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้บริหารกับคณาจารย์และผู้บริหารระดับกลางเนี่ยก็ประชุมกันแล้วก็อาจารย์เองในฐานะที่การบดีก็ถือว่าปีนี้ก็จะคิกออฟก็คือว่าจะทำระบบ Aspect การบริหารจัดการแบบก้าวกระโดดลงสู่คณะนั่นหมายความว่าไม่ใช่มหาลัยทำระบบการบริหารจัดการแบบองค์รวมแบบก้าวกระโดดอย่างเดียวเท่านั้นหมายว่าคณะทุกคณะเขาจะต้องรู้วิธีการคอนเซ็ปต์การวางแผนการปฏิบัติเพื่อไปสู่เป้าหมายอย่างที่เราวางไว้กันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกสเต็ปหนึ่งที่มหาลัยก้าวไปอีกระดับหนึ่งซึ่งเป็นโอกาสดีของมหาวิทยาลัยที่จะได้เอาแนวคิดในเชิงวิชาการเชิงปฏิบัติและแค่คอนเซ็ปต์นี้เป็นคอนเซ็ปต์ของประเทศสหรัฐอเมริกาที่ใช้ในบริษัทที่แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับมันแนวคิดมันมาจากแนวคิดของมอลคัม บัลดิชที่มันเกิดจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจของอเมริกานะครับที่เรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์ไครซิสแล้วก็มีรัฐมนตรีก็คิดกับทีมงานคิดว่าแล้วมันมีระบบการบริหารจัดการแบบไหนที่สามารถทำให้องค์กรเนี่ยโตแบบยั่งยืนได้มันก็เลยมาเป็นแนวคิดนี้ครับอย่างที่บอกเราเน้นเรื่องหลักสูตรมินิ MBA นะครับเทอมใหม่ปีการศึกษาใหม่นี้เราก็จะเปิดมินิ MBA เป็นรุ่นแรกนะครับโดยได้รับความช่วยเหลือจากปรมาจารย์ด้านการจัดการด้านแบรนด์นะครับด้วยว่าอาจารย์สอนชื่อว่าอาจารย์สอนจงศรีจันทร์ที่ท่านจะมาช่วยเราในการพัฒนาหลักสูตรมินิ MBA นะครับแล้วก็เชิญกูรูหรือเซียนต่างๆเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับประเทศมา9 ท่านมาบรรยายนะครับเช่นคุณดนัยจันทร์เจ้าชายนะครับแล้วก็ผู้บริหารด้านสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆอีกหลายบริษัทมาช่วยกันซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงแล้วเป็นโอกาสของเจ้าของธุรกิจในท้องถิ่นในหาดใหญ่ในภาคใต้ที่จะส่งเสริมแนวคิดการบริหารจัดการที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้ในองค์กรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีก็น่าจะเป็นหลักสูตรหนึ่งที่น่าสนใจเป็นหลักสูตรระยะสั้นหลักสูตรระยะสั้นประมาณ72 ชั่วโมงใช้เวลาประมาณ4 เดือนในนี้เองจะต้องเป็นพันธกิจของมหาลัยนะต้องบริการวิชาการแล้วก็รับใช้สังคมนะครับมหาลัยเนี่ยได้กำหนด
แผนยุทธศาสตร์นะครับว่าเราจะต้องช่วยพัฒนาชุมชนใกล้เคียงม.หาดใหญ่ก่อนแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็อำเภอหาดใหญ่และจังหวัดใกล้เคียงเราก็จะมุ่งที่จังหวัดสตูลแล้วก็พัทลุงเป็นหลักนะครับซึ่งที่ผ่านมามหาลัยก็ทำกิจกรรมเยอะมากนะครับแต่เราออกไปเป็นหรือว่าจะเป็นคณะไหนก็ออกไปแต่เราจะเน้นเรื่องของการบูรณาการโปรเจกต์ต่างๆมากกว่านะครับเช่นถ้าคณะใหญ่ของเรา2คณะเนี่ยเช่นคณะบริหารธุรกิจคณะรัฐศาสตร์ที่ใหญ่อันดับ2ของมหาลัยจับมือกันแล้วก็ลงพื้นที่ไปทำเรื่องกับชุมชนเนี่ยไปพัฒนาอบต.โรงเรียนชุมชนจัดกิจกรรมนักศึกษาหรือถ้าในคณะบริหารธุรกิจก็ไปช่วยชาวบ้านทำเรื่องของ SME หรือทำอะไรบัญชีเบื้องต้นทำอะไรในหลักธุรกิจที่ไม่ซับซ้อนนักคณะนิติศาสตร์อาจจะมาร่วมซึ่งเป็นโครงการที่ก็ทำอยู่เรื่องกฎหมายเคลื่อนที่โครงการกฎหมายเคลื่อนที่ให้คำปรึกษาเรื่องด้านกฎหมายอะไรต่างๆอันนี้ก็จะมาเชิงในเชิงบูรณาการมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่มหาลัยให้ความสำคัญ